เลยบอกว่าเรื่องของการแจ้งเตือนการเตือนภัยแจ้งล่วงหน้าเนี่ยคือประชาชนเขาอยากรู้ก่อนเหมือนกันเขาจะได้เตรียมตัวถูกนะคะตอนนี้คุณชวลิตจันทรรัตน์นะคะอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณจิรารัตน์คุณถวันท่านผู้ฟังครับครับผมตอนนี้เรื่องของประเทศไทยที่อยู่ในช่วงมรสุมหน้าฝนนี้นะฮะคือเวลามันเกิดพายุอะไรต่างๆขึ้นนอกประเทศนอกบ้านเราเนี่ยบางครั้งมันก็ก่อให้ความรุนแรงบางครั้งมันก็ก่อให้เกิดอาการเบาบางคราวนี้ในเรื่องของพายุที่กำลังจ่อเข้าสู่ประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรที่อยากจะบอกคุณผู้ฟังบ้างครับคุณชวลิตฮะคือต้องเริ่มต้นจากว่าปัจจุบันนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับดังนั้นฝนก็ตกอยู่ทั่วไปเนื่องจากลมมรสุมนะครับแล้วก็ร่องฝนร่องความกดอากาศต่ำนะฮะคราวนี้มันอยู่ที่ว่าต้องระมัดระวังว่าจะมีพายุเข้ามาเติมมาเติมทำให้ฝนเพิ่มขึ้นอย่างไรบ้างนะครับก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับว่าก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังนะฮะว่าช่วงที่จะเริ่มมีพายุเข้ามานะครับก็จะมีหมายเลข17นะครับหมายเลข17ชื่อไลออนร็อกนะครับก็จะเข้ามาทำให้ฝนตกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากทุกวันนี้ที่ตกอยู่ตามฤดูกาลนะครับในช่วงวันที่10ถึง12นะครับก็จะมีตกเป็นปานกลางนะฮะแล้วก็ตกหนักเป็นหย่อมๆนะครับไม่ได้ตกเป็นผืนทั้งหมดนะครับเพราะว่าไลออนร็อกเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะถูกลมหนาวตีนะฮะทำให้ตัวเองนี่กระจายเป็นหย่อมๆหลายๆหย่อมนะครับเพราะฉะนั้นการตกก็ไม่ได้เป็นผืนใหญ่แล้วนะครับก็จะตกในพื้นที่นครพนมสกลนครบึงกาฬหนองคายอุดรธานีกาฬสินธุ์101มหาสารคามนะครับและนอกจากนั้นนะฮะโดยทั่วไปก็ยังมีฝนตกปานกลางนะทางภาคอีสานนะครับตอนนี้จะอยู่ที่ว่ามันมีพื้นที่ที่เราจะต้องระมัดระวังนะฮะก็เลยอยากจะกล่าวถึงนะครับว่าวันที่11 12นะแล้วก็หลังถัดจากนั้นไปนะมันก็จะเริ่มมีน้ำนะไหลลงมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะในพื้นที่ที่อยู่รอบภูพานนะครับที่เขาภูพานนะเพราะว่าคราวนี้ตัวพายุนี่มันกระจายสลายตัวอยู่แถวอีสานเนี่ยนะครับตรงมันก็เข้านครพนมก็คือมาที่สกลนครก็คือภูพานนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่รอบภูพานนะได้แก่ตัวอำเภอพัฒนานิคมอำเภอเมืองสกลนครนะโคกศรีสุพรรณนะครับแล้วก็อ่างน้ำปูเองเนี่ยน้ำไหลหลากจะลงมาอย่างรวดเร็วนะครับจากนั้นก็จะเป็นพื้นที่ทางด้านกาฬสินธุ์นะแต่กาฬสินธุ์ไม่เป็นไรเพราะว่าไหลลงมาก็จะเข้ามาที่อ่างลำปาวนะครับแต่มันมีที่อำเภอเสรภูมินะลำน้ำยังนะครับลำน้ำยังอำเภอเสรภูมิเนี่ยครับน้ำป่าไหลหลากลงมารวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้น12 13นี่ต้องระมัดระวังครับคุณเจ้าลิทาการที่มันมีเรื่องความหนาวของประเทศจีนลงมาเนี่ยอันนี้มันจะช่วยบรรเทาความรุนแรงของพายุได้เหรอฮะก็พูดถึงอย่างที่ผมเรียนนะครับเนื่องจากลมหนาวมาตีก็เลยทำให้ความรุนแรงมันลดลงอะไรก็ตามตีมันก็ไม่ใช่แตกสลายหายไปนะมันก็มีก้อนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นก้อนหนึ่งมันต้องกลายเป็น4-5 ก้อนกระจายกันอันนี้ก็เลยทำให้ไม่ค่อยรู้ที่จุดตกหนักอีกเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าที่ผมเรียนจุดที่จะระมัดระวังก็คือมันจะเวลาตกหนักแล้วจะระบายไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่ะซึ่งพื้นที่นี้เนี่ยอันนี้จะต้องเฝ้าระวังแต่ว่าไม่ใช่ไปซ้ำเติมของเดิมที่มีอยู่แต่ว่าเห็นจะมีพายุเข้ามาอีก2 ลูกติดเลยเหรอคะตรงนี้จะส่งผลกระทบอะไรยังไงไหมคะครับเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้ชื่อว่าไลออนร็อกนะครับก็อยู่ในช่วงวันที่10 11 12นะครับ10ก็เริ่มตกนิดหน่อยนะฮะให้ได้รู้หลักว่ามาจริงนะครับแต่11 12มันตกจริงนะตกจริงแต่ยอมไหนจะโดนไม่โดนเนี่ยครับยังไม่แน่ชัดแต่ว่ากระจายตัวอยู่ตามพื้นที่ที่ผมพูดถึงพื้นที่ภาคอีสานส่วนใหญ่มันต่อมาอีกสิครับมันมีลูกชื่อคมคัตสุนะคมปลาตุนะถ้าจะออกเสียงเป็นญี่ปุ่นนะคมปลาตุนะคมปลาตุนี่มันจะมาถึงก็ต่อหางกันเลยครับเรียกว่าเมื่อกี้นะฮะ10 11 12นะครับพอได้โล่งอกวันที่13 14 15ก็มาอีกครับมาตามทิศทางเดิมแนวเดิมนี้นะครับก็พื้นที่ที่ต้องระมัดระวังก็อย่างที่เรียนนะครับว่า
แถวเนี่ยครับรอบตัวภูพานนะครับตอนนี้รวมไปถึงอำเภอนาว่าศรีสงครามท่าอุเทนด้วยนะครับเพราะว่ามันตกซ้ำที่เดิมนะฮะตกซ้ำที่เดิมมันกระจายเหมือนกันนะกระจายเป็นหย่อมหลายหย่อมอันนี้ตกซ้ำที่เดิมเนี่ยขอบภูพานมันก็จะขยายไปอีกเนี่ยขยายไปอีกเพราะนั้นนาว่าศรีสงครามท่าอุเทนนะฮะก็จะมีน้ำท่วมเพราะเป็นที่ลุ่มต่ำนะครับเสรภูมิก็ยังท่วมต่อเนื่องนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นน้ำเหล่านี้ก็ไหลลงโขงไม่ติดขัดนะฮะแต่ส่วนที่จะไหลลงแม่น้ำชีนะฮะก็จะเริ่มมีปัญหานะครับบริเวณตั้งแต่เนี่ยครับมหาสารคามนี่ตามลำน้ำชีแล้วฮะตามลำน้ำชีทุกวันน้ำก็ยังมีมากอยู่นะครับ ใช่ค่ะอยู่ทุกวันเนี่ยต้องใช้เวลาระบายไปถึงวันที่20นะครับคราวนี้พอทั้งไหลอ่อนรอกทั้งคมปะทุเนี่ยมานี่นะครับก็จะทำให้แม่น้ำชีเนี่ยตั้งแต่มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรไปถึงอุบลราชธานีเนี่ยมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสองตลิ่งนี่ต้องระมัดระวังเรื่องการกั้นน้ำจะรั่วด้วยแล้วก็น้ำจะสูงขึ้นมานะครับสูงขึ้นมาอีกนะฮะเพราะว่าฝนตกเพิ่มนะครับการระบายน้ำนี่ตอนนี้ยังไม่ติดขัดแต่ว่าพอถึงวันที่13 14 15จะเริ่มติดขัดนะฮะเพราะว่าน้ำตอนนี้เหลือตลิ่งอยู่50 เซนติเมตรที่อุบลราชธานีนะครับมันก็จะไปติดอยู่แก่งสะพือนะฮะแก่งสะพือก็จะอัดเกยอยู่นานเลยวันที่20ไปอีกอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยนะฮะจะดูตัวเลขแล้วถ้ามันตกไปถึงมูลด้วยมันอาจจะ2 อาทิตย์อีกนะครับเลยนั้นทางด้านมูลก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะในส่วนของวันที่13 ถึง 15นะฮะก็จะมีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่2 ข้างลำน้ำมูลนะฮะตั้งแต่พิมายไปนะฮะพิมายรัตนบุรีลงไปจนกระทั่งถึงราศีสไลเลยครับเนี่ยฮะแล้วก็ถึงอุบลราชธานีนะครับแล้วก็แก่งสะพือท้ายแก่งสะพือไปถึงจะไหลลงแม่น้ำโขงได้สะดวกนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องระมัดระวังค่ะแล้วก็จะมีตามมาอีกติดอีก1 ลูกด้วยใช่ไหมคะมันยังไม่พักนะครับมันมีอีกนะครับคือพอกรมพระสุเนี่ยครับมันอาจจะมีส่วนหนึ่งนะครับที่มาในลุ่มน้ำป่าสักนะตั้งแต่อำเภอวิเชียรบุรีศรีเทพนะครับใจบาดาลนะฮะเขื่อนป่าสักเองก็จะมีน้ำมาเติมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตั้งแต่พนัสนิคมนะฮะไม่ใช่โทษพัฒนานิคมนะฮะนิคมที่อยู่ลพบุรีแก่งคอยนะฮะลงมาถึงอำเภอท่าเรือเลยครับที่ว่าจะต้องระมัดระวังว่าน้ำก็จะสูงขึ้นทุกวันนี้มันลดลงแล้วนะครับมันจะสูงขึ้นนะในช่วงวันที่หลังวันที่13 14 15เป็นต้นไปนะก็ดูอาการฝนด้วยนะฮะฝนตกจริงอย่างที่ผมว่าก็จะได้ระวังเรื่องน้ำให้มากขึ้นคราวนี้พอได้พักวันที่16 วันเดียวนะครับพักวันที่16 วันเดียวนะฮะตอนนี้มี depression ก่อขึ้นมาอีกนะฮะไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะว่าก่ออยู่ในทะเลจีนใต้นะครับแต่มันอยู่ที่ตรงว่าเวลามาตกนะฮะวันที่17 18 19เนี่ยครับคาดว่าจะเข้าแนวเดิมก็จะลำบากอีกแล้วเพราะว่าไอ้ที่ตกไปแล้วนะฮะที่ตกไปแล้วก็ทุ่มฉ่ำในทุ่งนาในลำน้ำทั่วไปนะครับไอ้ของวันที่17 18 19เนี่ยตกมาเท่าไหร่ก็กลายเป็นน้ำเท่านั้นไอ้ตรงนี้แหละครับมันยิ่งซ้ำเติมเข้ามาอีกก็ต้องติดตามนะฮะไอ้ depression เบอร์19นี่ยังไม่มีชื่อนะครับก็ต้องคอยติดตามครับเพราะว่ามันจะเข้ามาจริงอะไรอย่างไรบ้างนะ17จะซ้ำมาไหมอะไรเงี้ยนะครับมันก็ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามมีอีกพื้นที่หนึ่งนะมีอีกพื้นที่หนึ่งที่ว่าตัวเวลาพายุเข้านะพายุเข้าแถวอีสานอะไรเงี้ยนะครับพอพายุประชิดเวียดนามปุ๊บนะฮะทางฝั่งตะวันตกของประเทศเนื่องจากว่าเรามีลมมรสุม3 ฤดูกาลอยู่นะครับลมมรสุมมันก็จะแรงขึ้นนะเพราะฉะนั้นวันที่17 ถึง 19เนี่ยครับพื้นที่ราชบุรีเพชรบุรีประจวบชุมพรนะพื้นที่ที่ติดกับชายแดนพม่านั่นแหละครับเพราะว่ามันมีความชื้นมาจากทะเลอันดามันนะครับและทะเลอันดามันเองก็มีพายุไซโคลนก่อตัวแล้วจะวิ่งไปอินเดียนะฮะไม่มาบ้านเรานะครับแต่ไอการก่อตัวของมันก็มีพลังก็ส่งทำให้ตัวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จากอันดามันเนี่ยความชื้นจะสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแถบราชบุรีเพชรบุรีประจวบนะครับลงไปถึงชุมพรต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นอ่างเก็บน้ำเขื่อนแก่งกระจานอ่างเก็บน้ำเขื่อนปรานบุรีเนี่ยก็จะเต็มนะฮะจะเต็มนะครับ
นอกจากนั้นภาคตะวันออกของประเทศไทยฮะก็มีอิทธิพลที่ถูกดึงนะก็จะดึงความชื้นจากอ่าวไทยเนี่ยขึ้นไปตกนะครับชลบุรีระยองจันทร์ตราดไปเลยฮะตามแนวถ้าจะเห็นเนี่ยครับก็จะมีฝนตกมากนะครับ ค่ะค่ะและเห็นบอกว่าเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพอจ่อมา3 ลูกแบบนี้เนี่ยเราก็อาจจะเติมน้ำเข้าไปอีกนะคะ น้ำที่มีอยู่เดิมแล้วพอเพิ่มเข้าไปอีกก็อาจจะทำให้น้ำท่วมยาวนานจนถึงเดือนประมาณต้นเดือนพฤศจิกาเลยเหรอคะถึงกว่าจะลดระดับหรือเป็นปกติได้อะค่ะโดยเฉพาะภาคอีสานครับก็ตัวภาคอีสานเองก็ต่อเนื่องครับความจริงนะฮะหลังจากที่ตัวเตี้ยนหมู่ไปแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าก็มีร่องฝนเนี่ยตกซ้ำเข้าไปอีกก็เลยทำให้น้ำที่อยู่ในท้องทุ่งตอนนี้นะที่ท่วมอยู่ในที่ลุ่มต่ำและท่วมอาบเอิบอยู่ในบางส่วนที่หลังคันที่คันรั่วออกไปอะไรอย่างนี้นะครับกว่าจะระบายเสร็จนะฮะเฉพาะตัวนี้นะฮะที่อยู่ในทุ่งแล้วเนี่ยวันที่20นะครับเพราะมีพื้นที่คลอดหลายส่วนแถวมหาสารคามนะฮะลงไปแถวระหว่าง101กับยโสธรก็พื้นที่แม่น้ำโค้งไปโค้งมันระบายน้ำได้ลำบากนะฮะจะเป็นช่วงอย่างนี้ทีนี้พอไลออนล็อกมาคมพสุมาเนี่ยครับก็ตกซ้ำเข้าไปนะฮะก็เลยทำให้น้ำเนี่ยมีปริมาณมากขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นในที่ท่วมอยู่ทุกวันนี้นะจะทยอยลงไปเพราะ11 12 13ขึ้นมาอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการระบายเนี่ยแทนที่จะแล้วเสร็จวันที่20นะฮะก็ต้องไปนู่นแหละครับสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2ฮะก็คงจะไปถึงประมาณนู่นแหละครับวันที่10 พฤศจิกายนนะฮะค่ะทีนี้ความรุนแรงของพายุดังกล่าวที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยเนี่ยมันยังมีปัจจัยอย่างอื่นอีกไหมครับที่เราจะต้องคอยติดตามก็คนติดตามว่ามันเข้าจริงตามที่ผมพูดถึงนี่หรือเปล่าครับนั่นเนี่ยฮะถัดมากรมอุตุก็จะบอกทุกวันแหละครับก็ฟังกรมอุตุว่าถ้าแนวที่ทางผมวิเคราะห์มานี่มันใช่มันก็จะถูกหลักอย่างที่ว่านะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็จะคลี่คลายไปหน่อยนะครับค่ะอย่างนี้เนี่ยเขื่อนแต่ละเขื่อนเนี่ยที่เขามีปริมาณน้ำมากอยู่แล้วมีความเป็นไปได้เรื่องของปริมาณที่เยอะเกินระดับหรือเก็บกักมาเยอะตอนนี้เราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงมีข้อแนะนำไหมคะก็ในส่วนภาคอีสานก่อนนะครับภาคอีสานที่จะเต็มนะตอนนี้ยังไม่เต็มก็คือเขื่อนอุบลรัตน์นะฮะเหลือที่เก็บน้ำอีก200 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับขนาด200 ล้านลูกบาศก์เมตรนี่ถ้าเรียกว่ามา3 ครั้งนี่ก็คงจะพอดีนะฮะแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มปล่อยน้ำนะปล่อยระบายน้ำนะครับในส่วนของอ่างเก็บน้ำตัวลำปาวที่กาฬสินธุ์ก็จะดีเลยฮะมาเติมเต็มเลยนะอันนี้ดีมากเลยนะเพราะว่ามันไม่เต็มนะยังมีพื้นที่ว่างอยู่อีก300 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยครับก็จะเติมเต็มเข้าไปนะนั่นก็คืออ่างขนาดใหญ่2 อ่างนะครับส่วนที่ต้องระมัดระวังนะคืออันนี้ต้องระมัดระวังอยู่แล้วนะครับทั้งส่วนอุบลรัตน์นี่เริ่มระบายน้ำออกไปแล้วนะครับส่วนลำปาวก็ต้องระมัดระวังนะว่ามันมาแล้วช่วงนี้มันถ้ามันเกินเกณฑ์นะก็จะมีวิธีการจัดการอยู่เกินเกณฑ์ปุ๊บก็ต้องเริ่มทยอยปล่อยตอนนี้นะครับส่วนที่เหลือนะฮะก็จะมีแถวลำตะคองนี่ก็ดีจะเต็มนะฮะอันนี้ก็อยากจะให้เต็มอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นน้ำของคนโคราชนะฮะที่จะต้องระมัดระวังอย่างมากนะฮะก็จะมีตัวลำพะเพิงนะอันนี้ใกล้จะเต็มแล้วนะครับอันนี้ก็เต็มแน่ๆนะเต็มแน่ๆตัวมูลบนกับลำแซะอันนี้ก็เต็มแน่ๆนะครับแล้วอย่างนี้มันจะส่งผลยังไงคะก็ถ้าเต็มมันก็คือใกล้เต็มเนี่ยเรารีบระบายลงมาก่อนนะฮะอย่างเช่นว่าตัวมูลบนลำแซะลำพะเพิงนะครับอยากให้ระบายน้ำลงมาก่อนตอนนี้นะฮะเพราะมันยังไม่มานะครับมันมาถึงบริเวณเขื่อนเหล่านี้ก็วันที่12อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงถ้าหากว่ามา3 ลูกจริงก็17 18 19นู่นเลยนะครับหลายคนเป็นห่วงนะแต่ว่า3 อ่างเนี่ยเต็มแน่นะฮะเต็มแน่เพราะฉะนั้นทยอยระบายได้นะครับแล้วชาวกรุงเทพปริมณฑลจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับเนี่ยในส่วนราชการนี่เตรียมไว้หมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าประชาชนเนี่ยก็ต้องเรียกว่าคอยฟังข่าวนะฮะว่าฝนมาจริงนะน้ำมาจริงนะราชการก็บอกให้ยกของขึ้นที่สูงนี่ทางป้องกันบรรเทาสาธารณภัยตอนนี้ใกล้ชิดเหตุการณ์มากเลยนะครับทั้งตัวกรมชลประทานที่บริหารจัดการบานประตูต่างๆนะครับแล้วก็ปภ.เพราะฉะนั้นต้องฟังข่าวจากสองหน่วยงานนี้นะครับมหาดไทยก็เป็นป้องกันบรรเทาสาธารณภัยครับ
ครับครับ ค่ะ ได้ฮะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับ คุณชวลิตครับ ขอบคุณมากค่ะ ครับขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ